เราจะไปคลิปเนี้ย20 วัดเรามาเคลียร์ใจกันก่อนว่า20 วัดเนี่ยอย่าตกใจไปมันไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะครับอาจจะแบ่งแบบนี้ละกัน10 วัดแรกอาจจะไปวัดที่อยู่ในเกาะเมือง10 วัดที่2ถึงออกนอกเกาะเมืองดังนั้นถ้าใครมาแป๊บๆแล้วจะอยู่แค่ในตัวเมืองอ่ะก็ดูแค่10 วัดแรกแต่ถ้าใครมาบ่อยแล้วอยากจะแอดวานซ์ออกไปนอกเมืองว่ารอบๆเกาะเมืองมีวัดไหนบ้างอาร์ตมีมาให้อีก10 วัดดังนั้นเคลียร์ใจก่อนไม่ได้เยอะขนาดนั้นตามกันไม่ยาก10 วัดในเกาะเมืองและ10 วัดนอกเกาะเมืองโอเคเนาะมาครับทุกคนเรามาไหว้พระ20 วัดที่อยุธยากันครับแล้วอาจก็มาเปิดวัดนี้ครับวัดมหาธาตุฮะทริคสำหรับใครที่จะมาอยุธยานะฮะมีร่มพกร่มมีหมวกพกหมวกนะครับเพราะว่าร้อนมากจริงนะครับคนที่เขาจะมาวัดมหาธาตุอ่ะส่วนใหญ่เขาก็จะไปดูเสียนพระที่อยู่ในต้นโพใช่ป่ะแต่ความจริงแล้วครับวัดมหาธาตุเนี่ยอยากให้มานี่พระปรางตรงนี้นะครับเพราะว่าพระปรางตรงนี้เนี่ยเคยเป็นพระปรางที่สูงที่สุดในจังหวัดอยุธยาแต่ก็นะตอนนี้ก็เหลือเท่านี้แล้วครับก็ถ้าใครมาวัดมหาธาตุใช่ป่ะก่อนที่จะไปดูพระองค์นั้นนะอันเห็นทุกคนไปรุมกันอยู่แค่นั้นแล้วก็ดูดิตรงระเบียงคอตรงเนี้ยไม่มีคนเลยเว้ยดังนั้นเนี่ยอ่านว่าเขาไม่ค่อยรู้ว่าซากที่เห็นตรงเนี้ยคืออะไรถ้าไม่ใช่คนอยุธยาอะไรเงี้ยอาจก็ไม่ใช่นะแต่ว่าเสิร์ชมาครับก็ไปให้ดูใหญ่มากนี่เหลือแค่ฐานนะใหญ่มากเมื่อกี้อ่านไปอ่านเพิ่มมาแล้วสรุปว่าพระปรางประธานองค์เนี้ยหรือว่าวัดเนี้ยเนี่ยนะครับสร้างขึ้นตั้งแต่ปี 1917 แต่ว่าวัดนี้เนี่ยรอบๆจะมีระเบียงโคตรที่มีพระพุทธรูปเรียงรายเลยใช่ป่ะเสียดายพระพุทธรูปเหลือสภาพประมาณนี้แล้วนะครับแต่ว่าภาพรวมก็คือดูสวยอยู่ดีนะครับทีนี้รอบๆเนี่ยอาร์ตว่าใครมาก็คงจะเซิร์ชกันมาอยู่แล้วนะแต่ว่าเดี๋ยวอาร์ตพาไปดูเสียนพระที่อยู่ในต้นโพดีกว่านะครับเพราะว่าก็แหมมาวันนี้จะไปไหนได้นี่อาร์ตไม่ได้มาเที่ยวธรรมดานะจ๊ะฉันมีโพยมาด้วยนะครับเขาบอกว่าถ้าจะมาที่วัดนี้นะครับมีเช็คลิสต์5 ข้อแรกให้มาดูพระปรางประธานซึ่งฉันพูดนำไปแล้วนะต่อมาให้ไปดูเสียนพระพุทธรูปในรากไม้เจดีย์ทรงแปดเหลี่ยมเจดีย์ทรงแปดเหลี่ยมอยู่ไหนอะอันนี้ปะเจดีย์แปดเหลี่ยมแบบนี้ปะอันนี้ปะเดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆกันครับระเบียงคดแล้วก็วิหารรายเราเดินอยู่เนาะแล้วก็จุดกรุใต้พระปรางจุดกรุใต้พระปรางเราเข้าไปไม่ได้อยู่แล้วปะแต่พระปรางนี้เขาว่ากันว่าเป็นที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุนะครับดังนั้นถ้าเป็นเช็คลิสต์5 ข้อนี้เราเหลือไปดูพระพุทธรูปในรากไม้แล้วก็เจดีย์แปดเหลี่ยมเนาะไม่มีความรู้เลยเดี๋ยวพาไปดูว่าอันนี้ใช่เจดีย์แปดเหลี่ยมหรือเปล่านะฮะไม่รู้ว่าเจดีย์แปดเหลี่ยมคืออะไรแต่ว่าอันนี้ชอบเห็นในโปสการ์ดเว้ยว่ามีพระปรางหรือเจดีย์3 องค์เนี้ยติดกันที่วัดมหาธาตุครับหรือว่าใช่แล้วแต่ว่าสำหรับอาร์ตเหมือนเรียกว่าพระปรางปะแต่ว่าน่าจะเป็นเจดีย์แปดเหลี่ยมเนาะเพราะว่ามีแปดเหลี่ยมแต่ว่าด้านหน้าอาร์ตครับก็จะมีเจดีย์อีกองค์หนึ่งซึ่งใหญ่มากเหมือนกันนะเดี๋ยวพาเดินไปดูดีกว่าอันนี้โอเคด้านหลังนะครับที่อาร์ตพาเดินมาดูตรงนี้เนี่ยตอนแรกไม่รู้เรียกว่าอะไรก็เลยเดินเข้าไปอ่านเขาเขียนว่าเป็นเจดีย์รายแล้วเขาก็จะเขียนให้เราดูนั่นแหละว่าอันเนี้ยเป็นเจดีย์องค์ที่เท่าไหร่ที่เขาค้นพบอะไรเงี้ยครับก็อ่านว่าถ้าใครไปวัดมหาธาตุเนี่ยค่อนข้างใหญ่เดินรอบๆเขาก็จะมีป้ายบอกนะว่าตรงไหนคืออะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่ว่าอ่านมานิดนึงว่าต้องมาดูอะไรบ้างก็ดี ทุกคนใครจะมาถ่ายรูปกับเสียนพระพุทธรูปดูตรงนั้นนะฮะคนเยอะมากเผื่อเวลาหน่อยนะเพราะว่าเขาต่อคิวกันถ่ายรูปเนาะเอาล่ะอาร์ตขอมาปิดจบวัดแรกของเราที่วิหารหลวงดีกว่าครับอันนี้น่าจะเป็นวิหารหลวงที่อาร์ตรู้สึกว่าโคตรใหญ่ที่สุดแล้วไหมในวัดในอยุธยานะฮะดูดิโคตรใหญ่เลยนะครับเดี๋ยวเราไปวัดที่2กันครับอาร์ตแอบทำเวลานิดนึงเพราะว่าสัญญาไว้ว่า20 วัดเดี๋ยวจะไม่จบฮะ โ
เอาล่ะเดินทางมายังวัดที่2แล้วครับด้านหลังของอาร์ตก็คือพระปรางวัดราชบูรณะนั่นเองครับวัดราชบูรณะเนี่ยจริงๆอยู่ติดกับวัดมหาธาตุเลยนะครับเดินมาได้หรือว่าจะขับรถมาก็ได้นะครับเดี๋ยวอาร์ตพาไปดูรอบๆวัดกันฮะเดินเข้ามาอีกหน่อยอาร์ตก็จะเดินอยู่ในระเบียงคดละครับก็จะมีซากโบราณสถานค่อนข้างเยอะเนาะพระพุทธรูปอีกแล้วครับเหมือนวัดมหาธาตุเลยเว้ยก็คือเจอพระพุทธรูปเยอะครับแต่ว่าเหลือแต่ฐานนะเนาะส่วนใหญ่อะไม่ค่อยมีเสียงเว้ยไม่รู้ว่าเพราะพังหรือว่าเพราะโดนเอาไปขายนะครับวัดราชบูรณะเนี่ยหลายๆคนนะครับที่อายุประมาณอาร์ตเนาะประมาณ40เนี่ยก็จะรู้จักวัดราชบูรณะในจุดที่มีการเข้ามาขโมยของเว้ยในกรุในพระปรางนะครับแล้วก็เอาออกไปขายปัจจุบันเนี่ยยังตามกันได้ไม่ครบเลยนะว่าสมบัติที่โดนขุดออกไปจากกรุเนี่ยเยอะแค่ไหนแบบก็คือตามมาได้น้อยมากกันเนาะทีนี้ตัวพระปรางองค์นี้เนี่ยในขณะที่อาร์ตเป็นคนชอบดูละครเนอะอาร์ตก็จะไม่ค่อยอินเรื่องนี้อาร์ตอินเรื่องนี้มากกว่าวัดนี้เป็นวัดที่เจ้าสามพระยาสร้างขึ้นในจุดที่พี่น้องสองคนคือพี่น้องของพระเจ้าสามพระยาเนี่ยเขาแย่งราชสมบัติกันแล้วตายคู่จ้าพระเจ้าสามพระยาที่ไม่ได้แย่งกับเขาอ่ะก็เลยได้ขึ้นเป็นพระมหากษัตริย์แล้วก็สร้างวัดนี้ขึ้นมาเลิศปะแกมาวัดนี้ตั้งหลายครั้งเพิ่งเห็นว่ามีบันไดขึ้นไปได้เว้ยเราจะขึ้นไปไหมเราจะ20วัดเราจะขึ้นไปไหมไปดูหน้างานก่อนไปอ่านมาแล้วเขาบอกว่าด้านในพระปรางประธานเนี่ยตอนเนี้ยขึ้นไปได้จริงแล้วก็ด้านในก็ยังแบบให้มีดูเป็นกรุสมบัติหลายๆชั้นนะครับแล้วก็จะมีจิตรกรรมฝาผนังที่ได้รับอิทธิพลมาจากประเทศจีนเห็นปะฉันอ่านมาดีแต่ถามว่าวันนี้อาจจะขึ้นไหมไม่น่าขึ้นมีคนถามว่าเฮ้ยเพราะไป20วัดหรอก็เลยไม่ขึ้นไปข้างในพระปรางไม่ใช่จ้ะบังเอิญว่าอายุจะ40แล้วจ้ะเห็นบันไดทางขึ้นชันมากไม่น่าไหวจริงๆขออภัยด้วยใครเด็กกว่าอาร์ตเนี่ยก็ขึ้นไปนะจ๊ะ40แล้วปล่อยฉันไปนะครับเราไปวัดที่3กันดีกว่าดูซิว่าอาร์ตจะพาไปวัดไหนใน20วัดของอาร์ตบ้างฮะเอาล่ะทุกคนเราเดินทางมาถึงวัดที่3แล้วเว้ยนี่ก็คือวัดพระศรีสันเพชรนั่นเองนะฮะวัดพระศรีสันเพชรเนี่ยเป็นเหมือนวัดพระแก้วเนาะก็คือเป็นวัดที่เป็นวัดของวังหลวงนะครับแล้วก็ไม่เคยมีพระสงฆ์จำพรรษาที่นี่นะครับก็เป็นวัดที่เหมือนใช้ทำพิธีเช่นการถือน้ำพิพัฒน์สัตยาแบบนี้ก็จะทำที่วัดนี้นะครับวัดนี้นี่เคยเป็นวังมาก่อนนะครับตั้งแต่ปี1900กว่าครับก่อนที่กษัตริย์ตอนนั้นนะครับจะบริจาคที่แล้วก็สร้างเป็นวัดนี้ขึ้นมานะฮะทีนี้หาข้อมูลมาจ้าทำไมถึงมีเจดีย์3องค์เขามีไว้ทำอะไรกันเปิดโพยจ้ะจริงๆแล้วเจดีย์3องค์เขาบอกว่าใช้บรรจุพระบรมอัฐิของกษัตริย์3พระองค์นะครับพระบรมไตรโลกนาถพระบรมราชาธิราชที่3แล้วก็สมเด็จพระรามาธิบดีที่2ขอบคุณวิกิพีเดียนะครับในการสนับสนุนเนื้อหาในวันนี้ฮะจริงๆวันนี้มีอีกอย่างหนึ่งครับก็คือชื่อว่าวัดพระศรีสันเพชรใช่ป่ะเขาบอกว่าสมัยก่อนจะมีพระองค์ใหญ่ๆมากๆชื่อพระสันเพชรครับแล้วก็หุ้มด้วยทองคำหนัก300กว่ากิโลก่อนทองเนี่ยจะโดนพม่าหลอมแล้วก็เอากลับไปพม่าทีนี้อาร์ตไม่ทราบว่าตัวพระสันเพชรอยู่ในวิหารตรงไหนเพราะว่าด้านหน้าของเมื่อกี้ด้านหลังคือพระปราง3องค์ตรงนั้นใช่ป่ะเดินออกมาครับจะมีวิหารเล็ก1วิหารใหญ่1แล้วด้านนู้นก็จะมีวิหารเล็กอีก1ครับอาจไปดูช่องชื่อว่าประวัติศาสตร์นอกตำราคือเขาก็ยังเถียงกันอยู่เลยว่าตัวพระที่เราชอบพูดกันว่า
พม่าหลอมทองแล้วก็เอาไปทำยอดชเวดากองเจดีย์ชเวดากองเนี่ยอยู่ตรงนี้แต่เราก็ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนเว้ยแต่ว่าเขาสันนิษฐานกันว่าถ้าใครไปที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนครนะครับแล้วเห็นพระเศียรใหญ่อันนั้นน่ะเขาคิดว่าน่าจะเป็นพระสันเพชรซึ่งเขาก็ยังเถียงกันอยู่เว้ยไม่มีอะไรคอนเฟิร์มแต่ว่าเราก็จะรู้กันว่าเฮ้ยที่เนี่ยเคยเป็นที่ประดิษฐานพระที่หุ้มด้วยทองคำที่หนักมากๆ300 กว่าโลอะแกหมดแล้วครับพาเดินรอบวัดพระศรีสันเพชรแล้วอาจว่าเช็คลิสต์ที่นี่เนี่ยก็ไม่น่าจะมีอะไรเนาะน่าจะมีเจดีย์3 องค์นี้นี่แหละเป็นหลักนะครับทีนี้ที่ต่อไปอาจจะพาไปวัดใกล้ๆครับใกล้ๆเนี่ยจะมีวิหารพระมงคลบพิตรครับแล้วก็วัดพระรามอยู่ติดกันเลยเดินไปได้ป่ะเราเดินไปวัดอื่นๆกันอีกที่หนึ่งที่อาร์ตบอกว่าเดินถึงกันได้อะครับไม่ใช่เดินถึงกันได้ธรรมดานะจ๊ะก็คืออยู่ติดกันนี่คือวัดประสิทธิ์สันเพชรใช่ไหมอีกที่หนึ่งของเราก็คือตรงนั้นวิหารพระมงคลบพิตรฮะเอ๊ะเพิ่งแซวตัวเองไปเว้ยว่าเป็นคนบาปทำบุญไม่ขึ้นเป็นไงจ๊ะพอขึ้นมาบนวิหารพระมงคลบพิตรพระมงคลบพิตรปิดปรับปรุงจ้าคนบาปทำบุญไม่ได้แล้วก็ถือเป็นธรรมะจัดสรรละกันเนาะเพราะปกติอันมาวิหารนี้เนี่ยอันก็จะขึ้นมาไหว้พระมงคลบพิตรเท่านั้นนะครับแต่ว่าครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกในรอบ10 ปีของอันเหมือนกันที่มีโอกาสเดินชมรอบๆพระวิหารเพราะว่าตัวองค์พระปิดปรับปรุงก็เลยได้เห็นว่าเขามีการจัดแสดงพระจริงๆนะครับที่ขุดค้นพบรอบๆกรุงศรีอยุธยาเพิ่งรู้ว่าส่วนหนึ่งเขาเอามาไว้ที่นี่เว้ยวัดที่เราไปกันนะครับก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยอย่างน้อยๆเนี่ยเป็นจังหวะนะครับถ้าใครมาที่วิหารพระมงคลบพิตรเดินดูรอบๆเลยนะครับก็จะเห็นของดีแบบนี้ฮะโอเครู้สึกเหมือนอกหักตอนนี้เข้าใจช่องอื่นๆแล้วเวลาไปไหนมาไหนแล้วสถานที่ท่องเที่ยวมันปิดอะรู้สึกแบบนี้นั่นเองนะครับไม่เป็นไรเนาะอย่างนั้นเราเดินไปอีกนิดนึงดีกว่าครับเขาบอกว่าวัดพระรามเนี่ยอยู่ใกล้ๆเราเดินไปดีกว่าหวังว่าจะไม่ปิดปรับปรุงกับเรานะ มาถึงแล้วครับวัดที่5ของเราวัดพระรามครับวัดพระรามเนี่ยจะมีพระปรางนะครับเป็นเช็คลิสต์หนึ่งเดียวของวัดนี่เลยครับพระปรางนี้เนี่ยก็จะเห็นว่าเป็นลักษณะแบบขอมใช่ป่ะน่าจะได้รับอิทธิพลมาจากปราสาทบายนนะครับวัดพระรามเนี่ยมีความสำคัญเนาะเขาบอกว่าจุดนี้อาจจะเป็นจุดที่ถวายพระเพลิงพระบรมศพของพระเจ้าอู่ทองผู้สถาปนากรุงศรีอยุธยานั่นเองครับวัดนี้ก็เลยเป็นวัดที่น่าจะต้องมากันแล้วแหละเนาะอีกอย่างหนึ่งเว้ยที่เป็นเหมือนแบบอาร์ตไปอ่านเจอมาเขาบอกว่าบึงพระรามที่คนชอบไปนั่งชิลไปดูสระน้ำกันน่ะบึงพระรามสมัยก่อนเขาว่ากันว่าไม่ใช่บึงนะครับก็เป็นพื้นที่ปกตินี่แหละแต่ว่าเขาขุดบึงขึ้นมาเพื่อจะเอาดินของบึงพระรามเนี่ยเอามาถมแล้วก็สร้างวัดนี้ครับพยายามพาเดินรอบๆนะครับรอบๆเนี่ยก็มีซากอะไรเต็มไปหมดเลยซึ่งถามว่ามีความรู้ไหมก็คือไม่นะฮะ วัดพระรามเนี่ยเอาจริงอ่านมาบ่อยที่สุดละมั้งเพราะว่าประมาณ5 โมงเย็นอันว่าถ้าใครมีเวลานะเว้ยมาตอน5 โมงเย็นครับตอนนั้นเนี่ยจะเป็นบรรยากาศที่ไม่ร้อนแล้วก็แสงอาทิตย์จะตกกระทบกับพระปรางองค์เนี่ยคือสวยมากดังนั้นถ้าใครไม่ได้เร่งรีบแบบอาร์ตนะมาสัก5 โมงเย็นก่อนที่เขาจะปิดก็จะดีกว่าฮะทุกคนเห็นบ่อน้ำตรงนี้ปะตรงนี้แหละเรียกว่าบึงพระรามนะครับที่อาร์เล่าให้ฟังว่าเข
เขาน่าจะขุดที่ดินตรงเนี้ยเอาดินตรงเนี้ยมาสร้างพระปรางครับซึ่งอยู่ติดกันเลยนะนี่บึงพระรามใช่ไหมแล้วก็วัดพระรามก็จะอยู่ตรงนี้จ้าสวยแค่ไหนถามใจดูแล้วก็บึงพระรามเนี่ยต้องลึกแค่ไหนอะถึงถมและสร้างวัดใหญ่ขนาดนี้ได้ฮะรู้ป่ะเวลาอันมาอยุธยาเนี่ยมันจะมีความเศร้าอยู่2อย่างเว้ยอย่างแรกก็คือพระพุทธรูปที่เราเห็นเนี่ยมักไม่มีเสียรนี่ลองสังเกตนะไม่ใช่แค่ริมระเบียงคดแบบนี้นะตัวพระปรางเนี่ยที่หน้าจั่วครับจะมีรูปปั้นนูนต่ำก็คือเต็มตัวเลยนะจ๊ะแต่ไม่มีเสียรอย่างที่2อันนี้คนไทยทำใช่ปะอย่างที่2คือตามที่ต่างๆอ่ะเขาจะมีป้ายว่าห้ามปีนเว้ยทั้งไทยอังกฤษอะไรอย่างเงี้ยแต่อันก็จะเห็นคนจีนหรือว่าฝรั่งเนี่ยเขาถ่ายรูปอ่ะเขาก็ขึ้นไปนั่งเว้ยอันรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าคุณจะมาที่เที่ยวแบบที่มันเป็นโบราณสถานอ่ะแต่คุณไม่ได้เคารพโบราณสถานเลยคุณจะมาทำไมวะทุกคนรู้ปะอะไรที่ทำให้เราดูเป็นคนแก่ก็คือบ่นนั่นเองครับไม่บ่นละจบวัดที่5แล้วนะครับเราไปวัดที่6กันดูซิว่าวันนี้เอาให้ได้สูงสุดกี่วัดปะเสียงดังหน่อยนะครับพี่เขากำลังตัดหญ้าในวัดอยู่นะตอนนี้ครับอาร์ตอยู่ที่วัดธรรมมิกราชแล้วครับก็อยู่นอกตัวเมืองออกมาหน่อยเนาะทำไมถึงมาวัดนี้ครับเพราะว่าวัดนี้นะครับสร้างก่อนที่จะมีกรุงศรีอยุธยาซิอีกครับสร้างโดยพระราชโอรสของพระเจ้าสายน้ำผึ้งนะครับไป Google กันว่าพระเจ้าสายน้ำผึ้งเป็นใครเนาะวัดนี้นะครับตอนนี้เนี่ยก็จะเหลือแค่ซากแล้วแหละนะครับแต่ว่าที่เขามาไหว้กันหลายที่เหมือนกันนะที่แรกก่อนเจดีย์ด้านหลังครับเจดีย์เนี่ยเป็นเจดีย์สิงห์ล้อมแปลกปะปกติเราจะเห็นแต่เจดีย์ช้างล้อมใช่ไหมครับอันนี้เป็นเจดีย์สิงห์ล้อมมีสิงห์อยู่ทั้งหมด52ตัวอันนี้อ่านมานะครับใครไม่เชื่อมันนับเพราะว่าไม่นับเชื่อเขาเชื่อวิกิเขานอกเหนือจากเจดีย์สิงห์ล้อมตรงนี้นะครับก็จะมีพระวิหารอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับอันนี้เป็นพระวิหารหลังเก่านะครับใหญ่ทีเดียวเดี๋ยวอาร์ตพาเดินดูรอบๆดีกว่านะครับตอนแรกที่อาร์ตเห็นด้านนอกไม่นึกว่าจะใหญ่ขนาดนี้เว้ยแต่พอเดินเข้ามาเฮ้ยใหญ่มากคือตัววิหารเนี่ยเขาไม่ให้ขึ้นนะครับอาร์ตก็เลยอาศัยเดินรอบๆเอาใหญ่มากคืออยากเห็นข้างในเลยว่าเป็นยังไงเพราะว่าฐานเนี่ยใหญ่มากเลยเฮ้ยเขาบอกว่าสร้างก่อนมีอยุธยาไม่ใช่หรอคือสร้างได้ใหญ่ขนาดนี้เลยหรอโอเคถึงแม้ว่าอาจจะไปอ่านเจอมาเขาบอกว่ามีการบูรณะสมัยอยุธยาเหมือนกันนะครับแต่ว่าถ้าไม่มีฐานเดิมก็บูรณะไม่ได้ปะแต่เนี่ยคือใหญ่จริงด้วยความอยากรู้อยากเห็นครับเมื่อกี้ไปเสิร์ชวิกิมาแล้วสรุปว่าวัดนี้เก่าจริงสร้างขึ้นตั้งแต่พศพศ1893ครับแล้วก็มีการบูรณะสมัยอยุธยาครับปีพศ1991ครับโอ้โหกี่ร้อยปีแล้วว่าเมื่อกี้เพิ่งเปิดกล้องแล้วก็งงไปว่าเฮ้ยหลายร้อยปีแล้วสร้างใหญ่ขนาดนี้ได้ยังไงใช่ปะครับก็เดินขึ้นมาบนเนินอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็เห็นเป็นรั้วแบบนี้เว้ยเห็นปะอ่านป้ายตรงนี้จ้าเขาเขียนว่าตรงนี้เป็นรั้วพระมหาราชวังโอเคงั้นเข้าใจแล้วว่าทำไมสร้างวัดใหญ่ขนาดนี้ก็เป็นวัดที่ติดกับวังเถอะพอเราเดินดูรอบๆพระวิหารหลังใหญ่นี้แล้วใช่ไหมครับความจริงแล้วเนี่ยติดกันเลยมีพระวิหารหลังเล็กด้วยนะครับพระวิหารหลังเล็กเนี่ยด้านบนจะมีซากพระพุทธรูปครับซึ่งองค์ใหญ่มากๆแต่ว่าเหลือแค่ฐานแล้วว่าที่เป็นหน้าตักเดี๋ยวอาร์ตพาเดินขึ้นไปแล้วกันเนาะเนี่ยทุกคนในกล้องเห็นปะคือวิหารหลังน้อยเนี่ยจะมีพระพุทธรูปอยู่ครับแต่ว่าเหลือแค่ฐานและแต่ว่าอาร์ตเห็นมีพระหัตถ์ตรงนั้นก็เลยเดาว่าเป็นปางชนะมารหรือเปล่านะเอาล่ะแล้วก็นี่คือทั้งหมดแล้วนะครับของวัดธรรมมิกราชจริงๆชื่อวัดเนี่ยอาจไม่มั่นใจการออกเสียงเลยเพราะว่าตามตัวสะกดเนี่ยต้องอ่านว่าอะไรครับวัดธ
ทันมิกราชหรือเปล่านะครับแต่อาร์ตเรียกวัดธรรมมิกราชละกันนะครับถ้าอาร์ตอ่านผิดเนี่ยขออภัยไว้ตรงนี้เลยนะครับและนี่คือทั้งหมดละน้องก็คือมาพระอุโบสถนะครับหลังใหญ่มาเจดีย์สิงห์ล้อมที่อยู่ตรงนั้นนะครับแล้วก็ไหว้องค์ดำความจริงแล้วเนี่ยที่อาร์ตอ่านมาเตรียมตัวมาเนี่ยเขาบอกว่ามีพระพุทธรูปปางสายญาติครับมีขนาดใหญ่แต่ว่าอาร์ตหาไม่เจอกำลังเดาว่ามีวิหารตรงหน้าอาร์ตที่กำลังปรับปรุงอยู่เอาอีกแล้วใช่ไหมหรือว่าตรงนั้นแต่ถ้ามีเท่านี้ก็อาร์ตคิดว่ายังไงก็คุ้มครับแค่มาดูวิหารขนาดใหญ่ตรงนี้แล้วก็มาไหว้องค์ดำก็คุ้มแหละตรงนี้ฮะอาร์ตบอกแล้วว่าอาร์ตคนบาปนี่ครับหาเจอแล้วครับวิหารของพระพุทธไสยญาติปิดอีกแล้วครับไม่เป็นไรเราอกหักวันลาหลายๆรอบได้ครับเราไปต่อกันดีกว่าเราไปต่อวันที่7กันดีกว่าฮะมาถึงวัดต่อมาแล้วครับที่นี่คือวัดหน้าพระเมรุฮะจริงๆเหตุผลที่อาร์ตพามาวัดหน้าพระเมรุนะครับเพราะว่าวัดนี้เป็นเพียงไม่กี่วัดในอยุธยาเว้ยที่ไม่ได้โดนเผาไปตอนกรุงแตกครับทำให้ถ้าใครเดินเข้าไปในอุโบสถเนี่ยศิลปะอะไรต่างๆอย่างเงี้ยยังเป็นแบบอยุธยา100%เลยครับเพราะว่าที่นี่เนี่ยเหมือนจะเป็นที่ตั้งของทหารพม่าครับเป็นทัพพม่าเขาตั้งที่นี่แล้วที่นี่เนี่ยก็เป็นที่เจรจาสงบศึกด้วยทำให้วัดเนี่ยครับไม่ได้รับความเสียหายไปเลยจากตอนกรุงแตกฮะเนี่ยอาร์ตมาวัดหน้าพระเมรุไม่รู้กี่ครั้งแล้วอะไม่เคยเดินมาข้างหลังครับเพิ่งรู้ว่าวัดนี้มีพระปรางด้วยนะถึงแม้ว่าปัจจุบันจะเหลือเท่านี้แล้วเฮ้ยมากี่ครั้งแล้วว่าทำไมเพิ่งรู้ก็ไม่รู้อะนอกเหนือจากตัวองค์พระปรางที่อาร์ตเพิ่งเห็นแล้วเนี่ยนะครับด้านหลังมีเจดีย์รายด้วยนะครับอยู่3องค์แต่เขาบอกว่าเจดีย์รายตอนแรกเนี่ยราบเป็นหน้ากลองไปนะครับแต่ว่าได้รับการบูรณะขึ้นใหม่เพื่อให้คนรุ่นเราเนี่ยแหละเห็นภาพเนาะแล้วก็มีศาลาหลวงพ่อขาวด้วยครับซึ่งเป็นพระพุทธรูปครับที่ปลุกเงินทั้งองค์เลยนะครับแต่ว่าถ้าใครมีเวลาน้อยอย่างอาร์ตอย่างเงี้ยนะอาร์ตว่าพระพุทธรูปที่อยากให้เช็คลิสต์ครับมีอยู่2องค์ครับองค์แรกก็คือพระพุทธรูปในพระอุโบสถครับเป็นพระพุทธรูปทรงเครื่องเนาะนะครับอันนี้ก็เป็นศิลปะโบราณแต่ว่าที่อาร์ตมาจริงๆเนื่องจากว่าอาร์ตเป็นคนนครปฐมใช่ปะอาร์ตมาไหว้พระคันธราชครับพระคันธราชเนี่ยเรียกว่าพระศิลาเขียวเนาะซึ่งที่นครปฐมครับจะมีพระศิลาขาวตามประวัติเลยอาร์ตแอบไปอ่านมาเขาบอกว่าพระศิลาเขียวเนี่ยย้ายมาจากวัดพระเมรุที่นครปฐมวัดพระเมรุที่นครปฐมเนี่ยจะอยู่ในเมืองเว้ยแล้วก็เหลือแต่ฐานแล้วนะครับเขาเชื่อกันว่าพระศิลาเขียวย้ายมานี่ดังนั้นถ้าใครไปนครปฐมเนี่ยจะเห็นพระศิลาขาวรูปร่างเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับแต่ว่าอาจจะมีคนละสีกันนะครับก็เลยเรียกคนละชื่อก็เลยชอบมาวัดนี้เพราะว่ามาไหว้พระศิลาเขียวเหมือนได้กลับบ้านที่นครปฐมนั่นเองฮะข้างในพูดอะไรเยอะไม่ได้เลยครับแต่ว่าเห็นปะเมื่อกี้ที่อาร์ตพาไปดูพระพุทธรูปที่ทรงเครื่องกษัตริย์นะครับสวยมากจริงสวยยันข้างหลังอะสวยเมื่อกี้เข้าไปถ่ายพระพุทธรูปในโบสถ์มาให้ดูแล้วนะแต่ว่าไม่กล้าพูดอะไรเลยเพราะว่าคนไหว้พระเยอะมากครับโอเควัดนี้นะครับตามที่อาร์ตบอกว่าเช็คลิสต์น่าจะมีประมาณนี้แหละยังไงเราไปวัดอื่นต่อกันดีกว่าฮะ ตอนนี้นะครับทุกคนอาร์ตอยู่ที่วัดเชิงท่าครับวัดเชิงท่าเนี่ยนะครับก็เป็นวัดขนาดไม่ใหญ่มากนะแต่ว่ามีความสำคัญที่อาร์ตชอบก็คือว่าเป็นวัดที่สร้างขึ้นตั้งแต่สมัยพระเจ้าอู่ทองตอนสถาปนากรุงนู่นเลยเนี่ยนะครับเราก็เลยจะเจอศิลปะพระปรางเก่าๆแบบนี้นะครับจริงๆที่นี่มีพระอุโบสถด้วยนะฮะแต่ว่าพระอุโบสถเก่าเนี่ยปิดครับวันนี้เป็นอะไรไปไหนก็ปิดครับแต่ว่าวัดนี้เนี่ยจะมีโซนวัดที่เป็นส่วนใหม่ครับเพราะว่าวัดนี้เนี่ยจะมีพระสงฆ์จำพรรษานะครับดังนั้นก็จะเป็นวัดที่เป็นวัดจริงๆแล้วก็มีโบราณสถานอยู่ในที่เดียวกันนะครับจริงๆตอนที่เสิร์ชข้อมูลชอบชื่อวัดตอนแรกไอ้งงว่าเฮ้ยวัดเชิงท่าก็คืออยู่ที่ท่าน้ำใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ย
คำตอบคือใช่ครับแต่ว่าที่อาร์ตชอบก็คือว่าตามตำนานเขาบอกว่ามีแม่คนหนึ่งก็คือมารอลูกสาวที่หนีตามผู้ชายไปมาคอยท่าทุกวันเลยนะแบบเนี้ยก็เลยตั้งชื่อวัดว่าวัดเชิงท่าดังนั้นคนอย่างพวกเรานะครับไม่ต้องเสียใจไปการหนีตามผู้ชายนะครับเราทำกันมาตั้งแต่สมัยอยุธยาแล้วนะฮะแบบกรรมป้าพูดอย่างนี้ในวัดเนี่ยเห็นอะไรด้านหลังไหมจ๊ะทีนี้คือพระอุโบสถครับพระอุโบสถไม่ได้ถามว่าเห็นอะไรไหมจ๊ะเห็นประตูนั้นไหมจ๊ะที่ปิดอยู่ใช่จ้ะอาร์ตมาวัดที่พระอุโบสถปิดจ้ะตอนแรกเว้ยจะเดินออกไปวัดอื่นแล้วแต่เมื่อกี้เพิ่งเล่าไปว่าวัดเชิงท่าใช่ปะที่เป็นแม่มาคอยท่าลูกสาวใช่ปะไอ้ก็มองหาแม่น้ำอยู่ไหนวะอ๋ออยู่หลังวัดแล้วเขาบอกว่าตรงเนี้ยแต่บูรณะอยู่อีกแล้วนะเขาบอกว่าจะมีอาคารที่เขาไว้เป็นท่าเรือครับไว้คอยท่าอยู่ตรงนั้นถ้าใครมาแบบไม่บูรณะคอมเมนต์บอกแล้วก็แชร์รูปแชร์คลิปให้อาร์ตหน่อยก็ดีนะอยากรู้จังเลยว่าแม่คอยท่าเขาคอยท่าตรงไหนก่อนที่เราจะไปวัดอื่นกันนะครับก็กลัวว่าจะมีดราม่าบอกว่าวัดเชิงท่าเนี่ยมีอย่างอื่นที่ไม่ใช่โบราณสถานด้วยก็พามาให้ดูสักหน่อยว่ามีจริงๆนะครับก็ถ้าใครมานะไหว้ให้ครบส่วนอาร์ตครับสายดราม่าเราก็จะไหว้เฉพาะจุดที่มีเรื่องเล่านั่นเองครับป่ะเราไปวัดอื่นกันทุกคนวัดที่9แล้วเร็วไหมฮะตอนนี้นะครับอาร์ตอยู่ที่วัดสุวรรณดารารามครับก็เป็นวัดที่ไม่ได้เก่ามากนะครับสร้างขึ้นก็ปลายของอยุธยาแล้วนะฮะแต่ว่ารอหนึ่งครับรอหนึ่งมาบูรณะครับเพื่อถวายให้กับพระบิดาของรอหนึ่งนั่นเองครับก็เลยจะได้เห็นนะครับว่าวัดนี้เนี่ยไม่ได้เก่าเลยแล้วก็เป็นวัดค่อนข้างใหญ่ทีเดียวนะครับปักหมุดมาได้มีเช็คลิสต์มาอีกแล้วครับเช็คลิสต์ของอาร์ตบอกว่าที่นี่เนี่ยต้องมาดูทั้งหมด4อย่างครับพระอุโบสถพระวิหารหอระฆังแล้วก็ศาลาการประเรียนแต่อาจว่าถ้ามาเด่นสุดเลยอ่ะก็ต้องมาไหว้เจดีย์ประธานป้าเพราะว่าเป็นที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุเลยนะครับก็คือเจดีย์องค์ด้านหลังของอาร์ตนี่เองเข้ามาในวัดเนี่ยพออาร์ตเห็นเจดีย์ประธานใช่ไหมครับก็พุ่งตัวไปเลยแต่ความจริงแล้วเนี่ยที่อาร์ตอ่านมาเขาบอกว่าให้เข้าไปในพระวิหารหลังใหญ่ครับเพราะว่าจิตรกรรมฝาผนังดีมากเดี๋ยวอาร์ตลองเข้าไปดูว่าจิตรกรรมฝาผนังเนี่ยสวยอย่างคำล่ำลือหรือเปล่าเนาะอาร์ตเดินเข้ามาในวิหารแล้วนะครับไม่มีคนเลยอาร์ตชอบสับสนว่าเอ๊ะอันไหนพระวิหารอันไหนพระอุโบสถถ้าอาร์ตพูดผิดไปเนี่ยขออภัยอย่างแรงเลยนะครับไม่ค่อยรู้เรื่องแต่ว่าทางนี้ทางนั้นครับเขาบอกว่าจิตรกรรมฝาผนังสวยมากสวยจริงๆนะครับแต่ว่าเมื่อกี้ที่อาร์ตบอกว่าเป็นเรื่องชาดกต่างๆใช่ปะถ้าเป็นพระวิหารหลังใหญ่เนี่ยไม่ใช่เนาะพออาร์ตมาอ่านนะครับจะเป็นเรื่องของพระนเรศวรมหาราชครับก็ตั้งแต่โดนจับตัวไปทำยุทธหัตถีนะครับแล้วก็เล่าไปจนถึงพระเจ้ากรุงอังวาสิ้นพระชนม์เบอร์นั้นเลยนะครับดังนั้นอาร์ตมองว่าอันเนี้ยสวยมากเว้ยถ้าใครจะมาดูได้ครับอาร์ตว่าสวยดีแทนที่จะมาไหว้พระอย่างเดียวใช่ปะเราก็มาดูจิตรกรรมฝาผนังด้วยอาร์ตว่าอันเนี้ยวาดสวยมากเลยนะต
อนนี้นะครับอาร์ตเข้ามาในพระอุโบสถครับสรุปว่าเมื่อสักครู่นี้ที่อาร์ตพาไปเป็นพระวิหารจริงๆด้วยครับเดินติดกันมาอีกนิดนึงนะครับพระอุโบสถเนี่ยจะหลังเล็กกว่านะครับแต่ว่าด้านในมีพระบรมสารีริกธาตุครับแล้วก็ที่อาร์ตอ่านเจอมาที่เขาบอกว่าจิตรกรรมฝาผนังเป็นเรื่องของชาดกเนี่ยคือพระเวสสันดรชาดกนะครับซึ่งเมื่อกี้ที่เล่าเรื่องพระนเรศวรว่าสวยแล้วนะครับในพระอุโบสถสวยกว่าเรื่องพระเวสสันดรชาดกแล้วก็ถ้าเป็นหลังพระประธานเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องของไตรภูมิพระร่วงเนาะก็สามารถมาดูกันได้เฮ้ยสวยไม่น่าเชื่อว่าวัดเก่าและยังคงสภาพจิตรกรรมฝาผนังได้ดีมากๆขนาดนี้วัดสุวรรณดารารามไม่ทำให้ผิดหวังจริงๆนะฮะที่วัดนี้นะครับอาร์ตพาเดินวกไปวนมาเดี๋ยวคนจะงงนะฮะเดินเข้ามาในวัดนะครับด้านนี้ด้านซ้ายมือของอาร์ตนะครับเราก็จะเห็นเจดีย์ประธานก่อนพระวิหารนะครับส่วนอีกด้านหนึ่งก็เป็นพระอุโบสถจริงๆในส่วนของวัดโซนเก่าเนี่ยมีเท่านี้เองนะครับแต่ว่าไอเช็คลิสต์อาร์ตเนี่ยบอกว่าให้ไปดูศาลาการประเรียนก็น่าจะเป็นโซนวัดใหม่ซึ่งทุกคนถ้าตามกันมาถึงจุดนี้แล้วเนี่ยน่าจะทราบว่าอาร์ตไม่ไปโซนวัดใหม่นะจ๊ะแต่ว่าก็จะมีอีก2อย่างครับที่สามารถทำให้เรามาเช็คลิสต์ได้นะครับก็คือต้นศรีมหาโพธิ์ต้นนี้ครับนี่ถ้าเป็นเด็กนครถมจะเรียกว่าศรีมหาโพธิ์รู้ป่ะไม่รู้ทำไมแล้วด้านหลังของอาร์ตนะครับก็จะมีหอระฆังด้วยนะครับหอระฆังเขาบอกว่าเป็นหอระฆังไม้แต่พอมาดูจริงๆแล้วเป็นปูนนี่นะครับถ้าใครมีประวัติที่รู้เรื่องมากกว่าอาร์ตเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับอันนี้คือข้อมูลจากวิกิพีเดียซึ่งเชื่อถือได้ไหมนะก็ไม่ได้รู้อยู่แล้วเนาะแต่ว่าให้เรารู้คร่าวๆแล้วกันครับโอเคเราวัดที่9แล้วเนาะเราไปวัดที่10ดีกว่าครับแดดร่มลมตกกันแล้วอาร์ตว่าวันนี้น่าจะได้แค่10วัดเราไปดูซิว่าวัดสุดท้ายของวันเนี่ยอาร์ตจะพาไปวัดไหนกันฮะความโง่ของอาร์ตก็คือว่านี่จะออกมาจากวัดแล้วใช่ปะหน้าวัดจ้าเขาอธิบายว่าจิตรกรรมฝาผนังของแต่ละผนังเนี่ยเป็นชาดกเรื่องอะไรบ้างซึ่งอาร์ตรู้ตรงนี้ด้วยนะว่ามีมากกว่า2เรื่องที่อาร์ตพูดไปใครอยากรู้เรื่องก็เรียนเชิญนะจ๊ะหน้าวัดไม่ต้อง Google เลยจ้ะแค่สังเกตก่อนเดินเข้าวัดอันนี้อาร์ตช่วยเองเอาละฮะเรามาถึงวัดที่10กันแล้วครับวัดโลกยสุธารามครับอย่างที่ทุกคนเห็นด้านหลังเลยวัดโลกยสุธารามนะครับโด่งดังมากๆเรื่องพระพุทธรูปปางสายญาติขนาดใหญ่42เมตรสูงถึง8เมตรนะฮะอาร์ตไปถ่ายด้านหน้ามาให้ดูแล้วแต่ว่าอันนี้เหมือนมีการบูรณะใหม่ป่ะเพราะว่าอาร์ตมาคราวที่แล้วครับยังเป็นองค์สีขาวเก่าๆอยู่เลยแต่ว่าเนี่ยเขาทาสีเหลืองใหม่หมดแล้วเนาะตัวพระพุทธรูปนั่นนะครับจริงๆสมัยก่อนนะเขาว่ากันว่าไม่ใช่พระพุทธรูปที่ทรงเครื่องแบบนี้นะครับแต่ว่ามีการบูรณะนักท่องเที่ยวส่วนใหญ่เนี่ยเขามากันแล้วเขาก็ไหว้พระพุทธรูปปางสายญาติใช่ไหมแล้วกลับเลยเว้ยเพราะว่าที่นี่ดังแค่นั้นนะครับแต่ว่าความจริงแล้วเนี่ยพระอุโบสถของวัดนี้นะครับก็สวยงามไม่แพ้กันมีพระปรางอยู่ตรงกลางด้วยเห็นปะบริเวณนี้แหละคือพระอุโบสถนะครับแล้วก็ตัวพระพุทธสายญาติเนี่ยถ้าใครมาครับเราจะเห็นซากล้อมรอบเลยสมัยก่อนเขาเชื่อว่าพระพุทธรูปปางสายญาติเนี่ยไม่ได้ตั้งกลางแจ้งแบบนี้นะครับแต่ว่ามีพระวิหารครับครอบองค์พระไว้อีกทีทำให้เราเห็นซากเสาเนาะรอบๆตัวองค์พระตลอดตัวองค์เลยนะครับเนี่ยครับทุกคนที่อาร์ตเล่าให้ฟังก็คือเราจะเห็นฐานเสาอยู่ตลอดแนวองค์เลยใช่ปะครับตรงนี้แหละเขาเชื่อว่าน่าจะเป็นฐานของเสาที่เป็นวิหารที่ครอบองค์พระพุทธรูปปางสายญาติองค์นี้ไว้นะครับเอาล่ะครับทุกคนตอนนี้ก็10วัดแล้วเนาะอาร์ตขอตัดคลิปตรงนี้ได้ปะแล้วก็อีก10วัดนะครับที่เราสัญญากันไว้เนี่ยอาร์ตไปต่อใน EP 2ครับเพราะไม่งั้นเนี่ยคลิปจะยาวไปอีกอย่างหนึ่งอาร์ตฝากทริคไว้นะครับถ้าใครมาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเนี่ยการไหว้พระ9วัดใน1วันเนี่ยไม่ใช่เรื่องยากเลยนะครับแต่ว่าความยากกว่าคือโบราณสถานนะครับที่มีคนดูแลเนี่ยเขาจะปิดเร็วครับเช่นตอนนี้ที่อาร์ตยืนอยู่เนี่ยเขาปิด5โมงซึ่งตอนนี้จะ5โมงแล้วนะครับดังนั้นทำบุญ9วัดไหว้พระ9วัดที่จังหวัดอยุธยาทำได้จริงแน่นอนตอนนี้อาร์ตมาวัดที่10แล้วนะแต่จัดการเวลาดีๆครับอาร์ตว่ามาแต่เช้าแล้วก็ไปเลือกสัก4โมงเย็นแล้วก็ไปทานข้าวกลับบ้านแบบนี้ดีกว่าครับโอเคอาร์ตเบรกคลิปไว้เท่านี้นะครับเจอกัน EP 2 วันที่11ถึงวันที่20ฮะ
เมื่อกี้อาร์ตปิดคลิปไปแล้วใช่ปะแต่อาร์ตเพิ่งจะมาเดินรอบๆของวัดครับเพิ่งเห็นว่าด้านหลังเนี้ยเป็นพระวิหารเนาะแล้วก็เป็นพระปรางใช่ปะและพระอุโบสถแล้วค่อยเป็นวิหารพระพุทธไสยญาติครับเขาบอกว่าลักษณะการจัดผังแบบเนี้ยเป็นลักษณะการจัดผังแบบอยุธยาตอนต้นฮะเพิ่งอ่านที่ป้ายเมื่อกี้แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยแปลกใจคือเป็นเที่ยววัดเยอะใช่ป่ะแต่ว่าไม่เคยอ่านเลยเว้ยก็คือเปิดเน็ตแล้วก็ดูว่าเขามาเที่ยวที่ไหนมาเช็คอินตรงไหนหรือว่ามาขอพรอะไรบ้างแต่ว่าไม่เคยมีโอกาสได้มาหยุดแต่ละวัดแล้วก็นั่งอ่านป้ายของแต่ละวัดจริงๆนะครับดังนั้นเนี่ยอ่านว่าใครมาอยุธยาอ่านป้ายอ่านว่าไม่ต้องเซิร์ชอะไรมาเลยเว้ยเซิร์ชว่าจะไปที่ไหนทุกที่มีป้ายให้อ่านทุกที่มี QR code ให้อ่านดีจะตายอยุธยามากันเยอะๆเด้อเป็นอย่างไรสิ ดีทุกอย่าง อร่อย หิว